นี้ทีมข่าว Smart News ของเราก็ลงพื้นที่ไปสำรวจเรื่องของการเตรียมความพร้อมกับการระบายน้ำของกรุงเทพมหานครด้วยนะคะซึ่งวันนี้คุณครินทร์ กมุจโยธินเองก็ลงพื้นที่นะคะไปดูเรื่องของการระบายน้ำเพราะว่าตอนนี้เนี่ยมีการพร่องน้ำทุกคลองแล้วติดตามรายละเอียดจากคุณครินทร์เลยค่ะครับและบริเวณที่ผมยืนตรงนี้คือจุดควบคุมระบายน้ำออกของสำนักการระบายน้ำกรุงเทพมหานครสะพานมักกะสันเขตราชเทวีที่กำลังระบายน้ำออกอย่างต่อเนื่องจากคลองทั่วกรุงเทพมหานครเพื่อเตรียมพร้อมรับมือกับสถานการณ์ฝนที่จะตกหนักครับจากการสำรวจของทีมข่าวคลองทั่วกรุงเทพมหานครทั้งฝั่งพระนครและฝั่งธนบุรีมีการพร่องน้ำตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมารวมถึงในขณะนี้โดยนายอมร กิจเฉวงกุลรองผู้ว่ากรุงเทพมหานครเปิดเผยกับสมาร์ทนิวว่าสั่งระบายน้ำทุกคลองหลังกรมอุตุนิยมวิทยาประสานมาว่าจะมีพายุดีเพรสชันบริเวณชายฝั่งเวียดนามตอนกลางทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุโซนร้อนราอีทำให้กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนอง80%ซึ่งทั่วกรุงเทพมหานครมีฝนตกอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ช่วงเช้าจนถึงขณะนี้และมีน้ำท่วมขังรอการระบายหลายพื้นที่ส่วนจุดนี้คืออาคารรับน้ำบึงมักกะสันสำนักการระบายน้ำกรุงเทพมหานครซึ่งน้ำในคลองทั้งหมดที่ระบายมาจะมารวมกันที่นี่และจุดนี้จะทำการคัดแยกขยะและบำบัดน้ำทั้งหมดก่อนจะถูกระบายลงสู่แม่น้ำเจ้าพระยาส่วนเจ้าหน้าที่ทั้งหมดได้เตรียมรับมือกับสถานการณ์ตลอด 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาก็หลักๆเลยครับเราก็จะดูขยะหน้าตะแกรงนะครับคือว่าไม่ให้ขยะอุดตันเพื่อให้น้ำได้ระบายสู่แม่น้ำเจ้าพระยาได้ง่ายขึ้นนะครับแล้วก็คอยสแตนบายดูกับเรดาร์ว่าน้ำฝนปริมาณน้ำฝนจากขนาดไหนศูนย์ใหญ่เขาจะคอยเช็คจากมาตรวัดน้ำหรือจากเรดาร์จากจอมอนิเตอร์ครับว่าระดับน้ำประมาณขนาดไหนถึงว่าต้องระบายมากขนาดไหนครับสังเกตหลักๆเลยก็คือว่าเราจะดูปริมาณน้ำจากริมตลิ่งนะครับเพราะว่าน้ำขึ้นสูงมากเราก็ต้องมีการรายงานนะครับการรายงานกลับไปที่ศูนย์ว่าปริมาณน้ำแล้วก็ปริมาณน้ำฝนว่าหนาเม็ดมากน้อยแค่ไหนครับเพื่อว่าจะให้เขาได้เดินเครื่องระบายน้ำครับอาคารรับน้ำบึงมักกะสันจะมีสัญลักษณ์เหล็กรูปตัว H ที่คอยสังเกตปริมาณของน้ำหากสูงขึ้นเจ้าหน้าที่จะรีบเปิดประตูระบายน้ำเพื่อผันน้ำออกให้เร็วที่สุดและนี่คือความคืบหน้าล่าสุดจากอาคารรับน้ำบึงมักกะสันวราพร นำพารัตน์ถ่ายภาพครินทร์ กมุจโยธินทีมข่าว True for You รายงาน